AI กำลังเล่นงานสังคมมนุษย์ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักนักเขียนที่ชื่อว่ายูวัลโนอาฮาราริเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้านี่ครับนี่พี่บัวเคยเห็นไหมฮะไม่เคยเห็นเลยเหรอโอเคเดี๋ยวผมเกริ่นให้คนนี้เป็นนักเขียนที่ค่อนข้างดังมากๆแล้วก็ช่วง10 ปีที่ผ่านมาเขามีออกหนังสือเล่มสำคัญที่วงการคนอ่านหนังสือเนี่ยถือว่าฮือฮามากคือหนังสือที่ชื่อว่าเซเปียนมนุษย์โฮโมเซเปียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนถึงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมนุษย์เกิดมายังไงบนพื้นฐานอะไรสื่อสารกันยังไงพัฒนาจากคนป่ามาเป็นคนที่มีอารยธรรมได้ยังไงคือเขาเป็นนักประวัติศาสตร์แต่ว่าเขามีความสามารถในการเขียนแล้วก็เป็นหนึ่งในเอเธียสที่ดังของโลกเขาก็โปรโมทแนวไอเดียเกี่ยวกับเอเธียสค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณยูวัลก็เพิ่งออกหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อว่า Nexus เล่มนี้คือผมยังไม่ได้อ่านนะแต่ผมอยากอ่านแต่ว่าพอไปดูช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณยูวัลก็เริ่มไปเดินสายเปิดตัวหนังสือแล้วก็เริ่มพูดให้สัมภาษณ์แล้วก็มีลงพอดแคสต์บ้างถึงหนังสือเล่มนี้ว่าทำไมเขาถึงออกหนังสือเล่มนี้มามันมีความสำคัญยังไงผมอธิบายเบื้องต้นก่อนคำว่า Nexus เนี่ยแปลว่า Nexus อะไรนี่แหละแล้วแต่คนอ่านแปลว่าการเชื่อมต่อหรือ connection หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณยูวัลอธิบายว่าเขาต้องการจะเขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการส่งต่อของข้อมูลของมวลมนุษยชาติตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงยุคปัจจุบันที่เป็นยุค AI เริ่มต้นตั้งแต่มนุษย์เริ่มสร้างภาษาเริ่มเอากิ่งไม้มาเขี่ยพื้นให้เป็นภาพจนมาเป็นยุคที่เริ่มมีทำกระดาษเริ่มมีโฉนดแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยจะเป็นในยุคปัจจุบันคือยุคของ AI โดยที่คุณยูวัลเปิดประเด็นน่าสนใจมากก็คือเขาบอกว่าคล้ายๆกับเรื่องที่เราคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่วงเขาบอกว่า AI กำลังเล่นงานมนุษย์อยู่อย่างรุนแรงแต่เราหลายๆคนไม่รู้ตัวเราเคยคุยกันว่าไอเดียที่ว่า AI มันจะมาสร้างกองทัพสกายเน็ตแล้วมาถล่มมวลมนุษยชาติในอนาคตเป็นเรื่องมันไม่น่าเกิดขึ้นแล้วมันก็มีพอดแคสเตอร์ชื่อดังคนหนึ่งเขาก็ถามคำถามเนี้ยกับคุณยูวัลว่ามีความเห็นยังไงคุณยูวัลก็ตอบเหมือนเราเลยว่าเรื่องนี้โอกาสเกิดขึ้นยากมากถ้ามันจะเกิดนี่มันต้องแบบมึงต้องพูดถึงปี 3000 แล้วมันไกลเกินสิ่งที่มึงต้องวอรี่แล้วว่ามันจะไปถึงวันนั้นได้ยังไงสิ่งที่คุณยูวัลแนะนำก็คือแต่จริงๆแล้วว่า AI เล่นงานเราอยู่แล้วนะแต่เป็นรูปแบบที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันคล้ายๆกับที่พี่บ่วงบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าถ้า AI มันจะเล่นงานอะไรพวกเราสักอย่างมันจะมาในรูปแบบแปลกๆที่เราไม่ได้จินตนาการเอาไว้ซึ่งสิ่งที่คุณยูวัลอธิบายก็คือว่าเขาบอกว่า AI เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราใช้ AI มาประมาณ15 ปีถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเราเลี้ยง AI มาได้แค่ตอนนี้ยังเป็นแค่ช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นอยู่เลยแต่เราเห็นแล้วว่าศักยภาพมันประมาณไหนแต่สิ่งที่ AI มันกำลังเล่นงานเราอยู่AI มันกำลังเล่นงานเราผ่านอัลกอริทึมบนสังคมที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบเจอสิ่งแปลกๆต่างๆเกี่ยวกับมนุษย์ในยุค15 ปีที่ผ่านมาคุยกันไปหลายรอบแล้วคนแต่งงานน้อยลงคนมีลูกน้อยลงคนมีคู่น้อยลงเพราะว่าเรากำลังแปลสภาพไปเป็นสังคม individualism เรากำลังพึ่งพาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเรากำลังมี connection ระหว่างกันและกันน้อยลงเพราะว่าโลกในอินเทอร์เน็ตมันดึงความสนใจมันดึงทรัพยากรสมองของเราไปอยู่ในนั้นหมดคนนั่งกินข้าวกัน4 คนบนโต๊ะสัตว์ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาตั้งถ่ายแล้วก็กินข้าวไปด้วยใช่ไหมคือในเรื่องของโซเชียลมีเดียมันเริ่มมา disrupt เราไปทีละน้อยแต่สิ่งที่คุณยวาเขาโฟกัสลงไปคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วAI มันไม่ได้โจมตีมนุษย์เราโดยตรงหรอกแต่มนุษย์เราเนี่ยใช้ AI ในการที่เราทำร้ายตัวเราเองบริษัทที่ทำโซเชียลมีเดียที่เราใช้ทุกวันนี้เนี่ย Facebook Twitter Instagram TikTok หรืออะไรก็ทั่วไปเนี่ยทุกแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยจะต้องใช้อัลกอริทึมในการรันแพลตฟอร์มแล้วสิ่งที่ทุกบริษัทต้องการก็คือ attention เขาต้องการ engagement ให้คนเนี่ยมา interact กันแล้วคุณยูวัลบอกว่าจากผลสำรวจของ AI ที่มัน study ตัวมนุษย์มา15 ปีเนี่ยทุกวันนี้ AI มันได้คำตอบแล้วว่า topic ที่มนุษย์จะมี engagement กันมากที่สุดเนี่ยคือเขาจะไล่มาเลยนะคนเรามันทำคอนเทนต์มันมีหลายแบบบางคนก็ทำอาหารบ้างออกกำลังกายเดินทางไปเที่ยวentertainment
หรือเป็นเรื่องตลกโปกฮาเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยเล่นเกมมันมีคอนเทนต์มากมายแต่จาก Data ทั้งหมดที่ AI มันเก็บรวบรวมมา15ปีเนี่ยพบว่าหัวข้อที่มนุษย์จะมีอินเทอร์แอคชั่นกันมากที่สุดให้ความสนใจแล้วก็คอมเมนต์มากที่สุดท็อป4เนี่ยไม่ใช่เรื่องบวกไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องความรักไม่ใช่เรื่องความตลกไม่ใช่เรื่องสิ่งมหัศจรรย์คืออันนั้นอ่ะมันก็ได้ attention แต่อาจจะได้แค่กดไลค์แต่ถ้าเกิดอยากแต่ถ้าเกิดอยากได้คอมเมนต์แบบมึงคุยกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยโลภกลัวโกรธแล้วก็เกลียด4อย่างเขาค้นพบว่าถ้าทำคอนเทนต์ที่สามารถกระจายความรู้สึกนี้ให้กับผู้เสพได้มันจะเกิดอินเทอร์แอคชั่นเป็นเชนยาวต่อไปที่เยอะมากที่สุดแล้วสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ป้อนไปเพราะว่ายิ่งคุณมี engagement มากเท่าไหร่แอดก็ยิ่งเยอะบริษัทที่เป็นทำโซเชียลมีเดียก็ยิ่งได้กำไรเยอะคือเรื่องนี้มันหลีกหนีไม่ได้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วพอ AI มันค้นพบว่าอ๋อมนุษย์มันชอบเรื่องพวกนี้ใช่ไหมทีนี้แม่งเข็นเลยแม่งก็พยายามทำให้เรื่องพวกนี้มันเยอะขึ้นในอินเทอร์เน็ตใช่ยิ่งคนอินเทอร์แอคกับ4เรื่องนี้มากเท่าไหร่ AI ยิ่งดันให้คนเห็นไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ตามมันก็จะดันมาแล้วคนยิ่งเห็นคนก็ยิ่งอินเทอร์แอคคนแม่งก็ยิ่งใส่ไปแล้วมันกลายเป็นว่าไอ้4เรื่องนี้ที่มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ให้ความสนใจอ่ะมันมีผลลบกับมนุษย์ในทางจิตใจเยอะอยู่พอสมควรที่เราไม่รู้แล้วเราเก็บแล้วเราคอลเลกต์มันมาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เราคอลเลกต์มันมาประมาณ10 ปีละนั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทำเรื่องดราม่าแล้วมันถึงได้รับความสนใจเพราะว่าพอเวลาคนเสพเรื่องของคนทะเลาะกันเกิดอารมณ์โกรธโมโหเนี่ยมันเหมือนกับอะดรีนาลีนมันสูบฉีดคนมันมีความคิดมันมีการตัดสินใจแล้วโดพามีนมันพุ่งปุ้งแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่มึงต้องแลกก็คือคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียดแม่งก็พุ่งไปด้วยเราเลยจะเห็นว่า10 ปีที่ผ่านมาผลกระทบจากโซเชียลมีเดียที่เข้ามา disrupt ชีวิตมนุษย์เนี่ยเราเป็นยุคที่คนมีคอนเนคชันกันน้อยลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทั้งความสัมพันธ์ภายในกลุ่มเพื่อนความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์ในสังคมคนให้ความสนใจกับตัวตนในโลกโซเชียลมีเดียมากขึ้นมันดึงกันมาใครก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายถูกไหมอันเนี้ยเป็นคอนเซปต์คร่าวๆที่คุณยูวาเขาอธิบายแนะนำเอาไว้มันก็เลยมาเป็นคำถามว่าเราจะสามารถป้องกันเตรียมพร้อมและรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงได้บ้างสิ่งที่ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่าสังคมนี้เนี่ยเริ่มได้รับผลกระทบคนที่ไม่ได้รับผลกระทบมันก็มีอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าเราพยายามจะมาพูดถึงคนที่ได้ผลกระทบเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนมันมีลูกน้อยลงแต่เราเห็นเลยว่า depression ก็ all time high มีคนซึมเศร้าเยอะมีคนฆ่าตัวตายเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วถ้าเรายังปล่อยให้อัลกอริทึมมันยังรันอยู่แบบนี้หรือการพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของมนุษย์มันยังไปแบบนี้เรื่อยๆสังคมเราก็จะยิ่งดิ่งเหวไปเรื่อยแต่เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนนึงเราทำอะไรไม่ได้หรอกเราเปลี่ยนแปลงระบบไม่ได้หรอกสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องเตรียมพร้อมเตรียม mindset ของเรายังไงในการที่จะรับมือกับโลกแห่งโซเชียลมีเดียที่รันโดย AI ผ่านอัลกอริทึมที่คอยยัดข้อมูลที่ใส่ความโลภมาให้เราใส่ความกลัวมาให้เราใส่ความโกรธความเกลียดมาให้เราเยอะๆอย่างไม่สิ้นสุดแล้วจะเยอะขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่ไม่มีมนุษย์คนไหนไปแก้ว่าเฮ้ยท็อปิก4อันนี้ไม่ต้องดันขึ้นมานะซึ่งใครมันจะไปแก้มันก็ได้กำไรน้อยลงคนมันก็ engage น้อยลงถูกไหมมันเป็นปัญหาแบบงูกินหางมันไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในฐานะของ individual ในฐานะของผู้เสพเรามีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมพร้อมสมองเตรียมพร้อมจิตใจของเราให้กับอนาคตข้างหน้าที่เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถละทิ้งโซเชียลมีเดียได้คนส่วนใหญ่หากินมีธุรกิจใช่ไหมทำมาค้าขายอยู่ในนี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้เสพแต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราบางคนก็เล่นนะแต่บางคนก็ไม่มีเลยอย่างพ่อตากูอย่างเงี้ยคือมือถือยังเป็นแบบพับอยู่แล้วกูก็บางทีก็นั่งสังเกตชีวิตเขานะชีวิตเขาเบาสบายมากเลยวันๆเปิดดูทีวีดูรายการทำอาหารญี่ปุ่นสมัยก่อนแล้วก็นอนหลับเร็ว20 ทุ่มนอนหลับสบายด้วยแล้วเขาก็ไม่รู้ดราม่าอะไรเลยเขารู้เฉพาะข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ๆแต่ว่าเราคนยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยน้ำท่วมเชียงรายเมื่อเช้าคนไต้หวันรู้แล้ววอรี่แล้วเป็นกังวลแล้วทีนี้คำถามของผมก็คือมันจะมีวิธีการเตรียมพร้อมหรือจะรับมือยังไงเราจะมีความสุข
อยู่บนโลกยุคใหม่ที่มันเกิดฟลัดอุทกภัยทางข้อมูลที่เข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงได้บ้าง